สแน็คของไทยแล้วก็เป็นกระเป๋ากระเป๋าผ้าที่มัดย้อมแบบมัดสีมัดย้อมอ๋อไปให้1 ใบขอบค่ะ คุณมากค่ะ โอเคก็น่าจะอีกสัก4-5 วันมั้งคงจะถึงอ่ะเพราะว่าเพิ่งส่งไปวันนี้เองอ่าโอเคค่ะขอบค่ะคุณนะคะ ค่ะ อืม 그거 받으면 우리 변수화본부장님, 이낙영 사법노조바스타님, 마리아, 그리고 신효선 팀장님에게 이렇게 보내는 것들 잘 드리겠다고 이야기해 주셔요. เมื่อได้รับแล้วคุณแฮริสจะส่งให้แต่ละคนนะคะอย่างปลอดภัยนะคะขอบคุณมากค่ะ ก็แนบรายชื่อที่จะให้คุณฮาริสส่งต่อไปให้ด้วยค่ะอ๋อแนบไปแล้วอยู่ในกล่องค่ะ ค่ะ자 개개인의 이름도 따로따로 적어두셨다고 하네요. 보내실 때 편하시게. 너무 꼼꼼하게 잘 챙겨줘서 고맙다고 항상 깊은 그 우정과 그 사랑을 감사한다고 전해주셔요. อืมขอบคุณมากนะคะสำหรับค่ะ การแสดงความสนใจกับแต่ละคนด้วยนะคะ โอเค 그래요. 나타빠. 장지라 사장님, 감사해요. 카kun카. ขอบคุณ ขอบ ค่ะ คุณค่ะ 나타파 사장님, 안녕하세요. สวัสดีค่ะคุณณัฐ 나타파. พัฒน์ 나타파. 응? 나타파 사장님이 접속 관계가 접촉이 잘 안 됐나 싶은 생각이 드네요. 그러게요. 나갔다가 다시 한번 접속해 보는 게 좋을 것 같아요. 접속이 잘 안 된 것 같아요. อืม 나타파 우리 목소리 안 들리죠? ตอนนี้ได้ยินไหมคะคุณณัฐพัฒน์ ได้ยินค่ะ 아, อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า 반갑습니다. สวัสดีค่ะ 우리 나타파 사장님 피부가 날로 날로 너무 예뻐져요. ผิวของคุณณัฐพัฒน์สวยขึ้นแต่ละวันนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 아들이가 요거 스킨케어 처음에 하는 거 참관. 보고는 너무 멋있어요. 응, 아드님. ค่ะ 응. ดูดีมากเมื่อดูเหมือนว่าใช้สกินแคร์ด้วยกันกับลูกชายด้วยดูเหมือนว่าดีมากนะคะ 네. 해모힘, 해모힘. ขยันทำค่ะ 열심히 하고 계시다고. 네. 그래요. 우리 사운 외치고 시작하실까요? เราเริ่มโดยคำขวัญบริษัทด้วยกันนะคะ 네. 나타파 준비해 주세요. 사운. ก็คุณณัฐพัฒน์ช่วยเริ่มด้วยคำขวัญบริษัทได้ไหมคะ พร้อมกันก็ได้ค่ะ บอกยอมรับนะคะว่าเอ่อ 응원을 소중히 여기며 ยึดมั่นในจิตวิญญาณ เป็นคนที่ไม่จำอะไร บริหารสายทัศน์ ยืนหยัดด้วยศรัทธา บริการอย่างนอบน้อม อย่างนอบน้อม สู้ๆสู้ๆ 가자, 쏘, 가자, 쏘, 쏘. 가자. 쇼쇼쇼. งานมันเยอะค่ะ มันก็เลยไม่ค่อยได้จำอะไร 외우는 거를 잘 못하신다고. 괜찮습니다. ไม่เป็นไรค่ะ 다음번에는 외워서 할 거예요. ไว้โอกาสหน้า อยู่ในใจ ค่ะ อยู่ในใจอยู่แล้วค่ะ เพราะอย่างนั้นไม่จำเป็นต้องท่อง 항상 마음속에 있다고 하시네요. 네. 그러면 오늘은 제가 이제 그 애터미 사업을 열심히 이제 하고 있는 여기 이제 그 잔지라 사장님, 나타파 두 분이 계시기 때문에 세일즈 마스터에 대해서 일부 내가 이제 설명해 드릴 게 있고요. 그다음에 우리 초기 사업자들에게 많이 이야기해 드리고 그다음 마음 공부에 대해서
좀 이야기를 해드릴까 합니다. วันนี้ก็เราจะคุยกันเกี่ยวกับ Sales Master นะคะ เนื่องจากคุณจันจิราแล้วก็คุณณัฐพัฒน์ก็กำลังพยายามอย่างมากในการทำธุรกิจ Atomy แล้วก็เราจะคุยกันด้วยว่าเราจะให้คำแนะนำที่ดีได้ยังไงกับคนที่เพิ่งเริ่มธุรกิจ Atomy ด้วยค่ะ 네, 우리는 이 사업을 재밌게, 신나게, 즐겁게 사업을 해야 됩니다. เราก็จำเป็นต้องทำธุรกิจด้วยความสุขความยินดีนะคะ 그래서 우리는 항상 이렇게 구호를 한 번씩 마음속에 새겼으면 좋겠어요. 나는 매달 1억 원의 수입을 올리는 성공자다. แล้วก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนคิดในใจทุกวันว่าเราจะเป็นเจ้าของหรือคนที่มีรายได้100 ล้านวอนทุกเดือนอีกไม่นานค่ะ 그래서 우리 파트너들이 생겼을 때에 우리는 스폰서들은 파트너에게 초기 3개월 동안에 하게 됩니다. ตอนแรกเราจะพยายามมากกว่าปกติในช่วงแรก3 เดือนนะคะ 네, 그래서 초기 3개월을 행동과 습관이 바뀌는 기간이다. นี่เป็นช่วงเวลาที่สิ่งความประพฤติของเราแล้วก็รูทีนของเราจะเปลี่ยนไปในเวลา3 เดือนแรกนี้ค่ะ 그래서 간절한 마음으로, 즉 사형수의 그러한 마음으로 죽을 각오로 사업을 해야 되겠다라는 그러한 것을 항상 마음에 새깁니다. เพราะฉะนั้นเราต้องคิดเสมอว่าเราต้องพยายามอย่างมากมุ่งมั่นถึงตายในเราต้องสู้สุดชีวิตในช่วง3 เดือนนี้นะคะ 이유 없고 변명 없고 핑계 없이 우리는 여기에 매진을 몰입을 해야 됩니다. เราต้องตั้งใจในการทำธุรกิจนี้โดยพยายามไม่มีข้อแก้ตัวหรือว่าไม่แก้ตัวนะคะ 처음에는 단기 목표로 200월 200만 원 벌 때까지 일을 일답게 집중과 몰입을 한다라는 것입니다. ตอนแรกเราอาจจะสร้างเป้าหมายเล็กๆก่อนนะคะ อย่างเช่นเราอยากจะได้รายได้2 ล้านวอนในช่วง1 เดือนหรือตั้งเป้าหมายอื่นๆที่เล็กน้อยก่อน 우리는 한국에서 유튜브 중에 애터미 사업을 집약해서 이렇게 정리한 유튜브가 있는데 아직 태국어로는 나와 있지 않습니다. จริงๆในภาษาเกาหลีมีYouTube วิดีโอ YouTube ที่พูดเกี่ยวกับให้มีคำแนะนำที่ดีเกี่ยวกับการทำธุรกิจ Atomy แต่ภาษาไทยยังไม่มีนะคะ 그 주된 내용은 100일 동안 초기 3개월, 즉 100일 동안 우리가 이렇게 종이에 적는 것입니다. 100일 필사라고 합니다. หนึ่งในวิดีโอนั้นหนึ่งในเรื่องหนึ่งก็คือพยายามในช่วง3 เดือนแรกนี้หรือ100 วันเราเขียนเรื่องที่เป็นประโยชน์สิ่งที่เป็นประโยชน์ปัจจัยที่เราสามารถได้รับประโยชน์ได้ในการทำธุรกิจ Atomy เขียนลงไปในกระดาษ100 วัน 그래서 앞으로 몇 번에 걸쳐서 그 100일 필사에 있는 내용을 여러분에게 지각해서 전달을 해드릴까 합니다. เลยกำลังคิดว่าจะส่งให้ทีมประเทศไทยเกี่ยวกับปัจจัยเหล่านี้ในภาษาไทยนะคะ 거기에 너무나 많은 중요한 그러한 애터미 사업을 잘하기 위한 중요한 내용들이 굉장히 많이 있습니다. ก็ในเรื่องนั้นมี
หลายเรื่องที่เป็นประโยชน์ในการทำธุรกิจ Atomy ค่ะ 네. 그래서 일단은 여기까지 먼저 소개를 해드리고요. 그다음에 이제 우리 태국의 잠재라 사장님과 하이 좌우측의 그 조직, 그 조직을 한번 살펴보고, 그다음에 세일즈 마스터가 어떻게 갈 건지, 다이아몬드 마스터가 어떻게 가는 구조인지를 설명해 드리겠습니다. ถึงตอนนี้เราจะคุยกันประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วตั้งแต่ตอนนี้จะคุยกันเกี่ยวกับแผนภูมิของคุณจันจิรานะคะ เราจะดูทางซ้ายแล้วก็ขวา แล้วก็ดูว่าทำยังไงถึงจะเป็นเซลล์มาสเตอร์แล้วก็ไดมอนด์มาสเตอร์ต่อไปได้นะคะ 그러니까 제가 지금 먼저 잠재라 사장님의 레그를 펼쳐보겠습니다. เราจะดูแผนภูมิของคุณจันจิราไปด้วยกันนะคะ 보이시나요? เห็นไหมคะ 맨 위에 잠재라 사장님이 있고 좌측으로 찬야, 그 아래 지라랏, 그다음에 송쿠한, 사만, 후지라 등등 멤버가 있고 좌측에 이 조직을 지금 보고 계시죠 화면에. ก็เห็นในหน้าจอใช่ไหมคะ เห็นค่ะ 네, 잘 보이시죠? เน่ 그다음에 우측에 라타파 사장님이 계시고 라타파의 좌우측에 좌측에 나롱이 그다음에 수마나폰 이렇게 있습니다. 그리고 수마나폰 아래 드라마니 봉부리 사장님이 있고 드라마니 아래에 와차린 그리고 한국의 김상환 사장님이 있습니다. ก็ทางขวาก็มีคุณณัฐพัฒน์แล้วก็คุณณรงค์วิทย์สุมนพรก็มีอีกหลายคนลงมาถึงคุณซังอา 지금 여기에 멤버를 다 표시한 것이 아니고 이렇게 좌측 우측에 라인을 전개하신 위주로 표현을 한 겁니다. ตอนนี้ไม่ได้เขียนไปทุกคนนะคะ แต่ว่าเขียนคนที่เรารู้จักกันได้ดูง่าย 네, 그리고 제가 잠시만요. 이제 애터미에서 첫 번째 직급이 세일즈 마스터입니다. ก็ใน Atomy ตำแหน่งแรกก็คือ Sales Master ค่ะ 예, 좌측에 250만 PV, 우측에 250만 PV를 달성했을 때, 15일 동안에 달성했을 때 세일즈 마스터라고 하죠. เมื่อเราทำให้มี2,2,500,000 2,500,000 PV แล้วทางซ้ายแล้วก็ขวา เราก็สามารถเป็น Sales Master ได้ 네, 그리고 다이아몬드 마스터는 좌측에 세일즈 마스터 2명, 우측에 세일즈 마스터 2명이 되었을 때 다이아몬드 마스터가 되는 것입니다. แล้วก็สำหรับDiamond Master ถ้ามี Sales Master ในทางซ้ายแล้วก็ขวา2 คน รวมกันเป็น4 คนก็สามารถเป็น Diamond Master ได้ 네, 보시면은 좌측에 세일즈 마스터 두 분이서 계시고 우측에 두 분이 있는데 각각 250만 PV 그 이상으로 되어 있는 그림을 지금 보고 있습니다. นี่ก็เป็นฐานภูมิของคนที่มี Sales Master 4 คนทางซ้ายแล้วก็ขวา 그러면 다이아몬드 마스터는 우측에 총 750만 PV, 우측에도 750만 PV가 되는 구조이죠. ก็ทางซ้าย7.5 ล้าน PV
ทางขวาก็7.5 PV 네, 이것은 잠시만요. 우리가 누구든지 좌측과 우측에 휴대폰을 세워서 보니까 내가 있으면 좌측과 우측을 구축하게 됩니다. 죄송해요. 소리가 방금 조금 안 들려서 다시 한번 말씀해 주세요. 예, 우리가 어떻게 샌드 마스터가 되는 가장 방법이 무엇인지 설명해 드리겠습니다. เราจะอ่าอธิบายวิธีที่เราจะเป็นเซลส์มาสเตอร์ให้ได้ในช่วงแรก 이 그림에서 보듯이 좌측 라인, 우측 라인에 내가 소비자를 만듭니다. 소비자를 제품을 많이 쓰는 소비자가 많이 나올수록 좋겠죠. การที่จะพยายามทำให้เจอพยายามหาสมาชิกที่เป็นผู้บริโภคที่ซื้อของ Atomy เป็นประจ 네, 그래서 좌측과 우측에 제품 A용을 매달 만약에 매 반기에 한 사람이 10만 PV씩 쓴다고 가정을 했을 때 좌측에 10명, 우측에 10명의 제품 A용자가 있다고 가정해 봅시다. ำก็สมมุติว่ามีคนที่ซื้อสินค้า Atomy มากกว่า100,000 PV เป็นประจำนะคะทางซ้ายแล้วก็ขวา 그렇게 됐을 때 하얀 색깔로 보이는 좌측 우측에 10명이서 10만 PV씩, 즉 100만 PV씩 되는 거죠. ก็แสดงว่าสมมุติว่ามีคนที่ใช้สินค้า Atomy ประมาณ100,000 PV ประมาณ10 คนทั้งซ้ายแล้วก็ขวาแบบนี้ 그리고 파란색으로 표현한 부위와 같이 나의 좌측 우측에 있는 그 누군가가 그 애용자 중에 한 사람이 또 나와 똑같이 좌측 우측에 10명씩의 제품 애용을 만든다고 가정해 봅니다. แล้วก็ถ้าสมมุติว่าคนที่อยู่ในสายนั้นก็ทำเหมือนกันโดยหาสมาชิกที่ซื้อสินค้า Atomy เป็นประจำใช้ประมาณให้สะสมประมาณ 100,000 PV ทางซ้ายแล้วก็ขวาก็จะเป็นเหมือนรูปนี้ 그러면 나의 그 좌우에 있는 파트너도 똑같이 나와 동일하게 이처럼 좌측 우측에 100만 PV씩 형성이 되겠죠. แล้วเราก็จะเห็นเหมือนในตามรูปนี้นะคะ ก็จะต่อเรื่อยๆทั้งซ้ายแล้วก็ขวา ก็จะมีสมาชิกที่เป็นผู้บริโภคประจำแบบนี้ 그러면 나를 기준으로 했을 때 초록색 세일즈 마스터가 내가 된다고 되는 구조는 바로 이런 구조입니다. 즉 하얀색 부위에 나의 파트너, 내가 구축한 애용자 각각 10명씩 해서 좌측 우측 100만 PV 그리고 나의 파트너 그 하위에 있는 멤버들이 또 구축을 해서 좌우측에 100만 PV 이렇게 형성이 되면 나를 기준으로 좌측이 300만 PV, 나를 기준으로 우측이 또 300만 PV가 됩니다. ถ้าเราทำตามรูปนี้แล้วก็ต่อแผนของเราเรื่อยๆ ก็จะมีทางซ้าย ก็จะมีคะแนน3 ล้านคะแนน แล้วก็ทางขวา ก็จะมี3 ล้านคะแนน 이와 같이 모든 파트너들이 바이너리 시스템이기 때문에 좌측과 우측에 형성을 하게 되면 이와 같은 구조가 만들어집니다. เนื่องจากAtomy ก็มีระบบแบบ binary เพราะฉะนั้นถ้าเราทำตามแบบนี้ก็จะเหมือน
รูปนี้ เราก็จะมีแผนภูมิที่มีความสมดุลทางซ้ายแล้วก็ขวาตามรูปนี้ 즉, 나 혼자 있고, 좌측 우측에, 이 세일즈 마스터 되기 위해서는 250만 필이 250만 필요한데, 나 혼자 하는 것이 아니고, 나의 파트너의 파트너들이 같이 하는 것입니다. ก็จะมีตามรูปนี้เราไม่ได้ทำงานด้วยตัวเองแต่เป็นพาร์ทเนอร์ของพวกเราที่จะทำงานด้วยกันต่อไปให้สร้างแผนภูมิเหมือนในรูปนี้ได้ 이 그림에서 보는 것처럼 좌측 우측에 이렇게 300만 필씩 되면, 세일즈 마스터가 되기 위한 조건인 250만 PV 이상씩 되므로, 계속해서 매번 상반기 자동적으로 오토 세일즈 마스터가 될 수 있겠죠. เมื่อมีอ่าแผนภูมิตามเหมือนในรูปนี้ ก็จะเกินอ่า2,500,000ทางซ้ายแล้วก็ขวา เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นเหมือนออโต้เซลมาสเตอร์ได้ทันที EV까지 이해가 되셨을까요? ก็พอเข้าใจไหมคะ ได้โปรเจกต์ตัวเองงานส่งไปพบลูกค้า 이해가 되셨나요? เข้าใจใช่ไหมคะ 그래서 세일즈 마스터는 250만 피를, 250만 피를 나와 내 파트너들이, 내 파트너의 소비자들이 같이 만드는 것입니다. 네, 한 번만 다시 방금 끊겨가지고. 예, 세일즈 마스터는 아예 좌측 우측에 소비자 그룹과 같이 만들어 가는 것입니다. ฉะนั้นเซลส์มาสเตอร์ก็เป็นเหมือนโปรเจกต์ที่เราแล้วก็สมาชิกที่อยู่สายล่างของเราทำไปด้วยกันนะคะพยายามด้วยกัน 예, 이 세일즈 마스터가 내 하이 파트너가 세일즈 마스터 두 사람씩 กันห้องก็เสียดายลม ไม่ต้องไปกั้นเอาลม ค่ะ ลมดีที่สุด ทำงานด้วยกันกับสมาชิก น้ำ ที่ นี่ อยู่ ส ใน องแอม ก เว ลุ่ม นะ ของเราสายเดียวกันของ อ้ เรา อยทำแอมเวน่ะอ้อยนายได้2 แส้นน่ะ เป็น2 แส้นน่ะอ้อยเครื่องครัวเครื่องกรองอากาศเครื่องกรองน้ำนี่น่ะก็มีของแอมเว เดี๋ยวนัชพัฒน์ช่วยปิดไมค์ด้วยค่ะ 네, 오케이, 통역해 주세요. 네. 이해되셨나요? ก็พอเข้าใจไหมคะ เข้าใจค่ะ เข้าใจ เอ่ 네, 우리가 이 그림을 보지 못하면, 세일즈 마스터가 2명이 좌측에 있으면, 각각 250만, 또 한 사람이 250만, 또 한 사람이 250만, 250만 해서 전부, 1,000만 PV가 있어야 되나 또 오해할 수 있는데, 한쪽은 같이 가는 그런 포인트를 같이 가기 때문에, 한 사람의 세일즈 마스터는 250만 PV가 아니고 500만 PV 있는 쪽에 같이 흡수가 되기 때문에, 전체적으로 좌측에 350만 PV가 있으면 다이아몬드 마스터가 됩니다. เมื่อเราเห็นแผนภูมิแบบนี้เราอาจจะเข้าใจผิดว่าถ้าอย่างนั้นต้องมีคนที่มี2,500,000 PV ทั้ง4 คนอีกก็กลายเป็น10 ล้าน แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะ คนที่อยู่สายล่างก็แชร์ PV ด้วยกัน เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมีคะแนนมากขนาดนั้น 그리고 다른 그림을 하나 보겠습니다. 샤론 로즈 마스터예요. 샤론 로즈 마스터는 죄송합니다. 잠깐만요. 샤론 로즈 마스터는 아래 좌측에 다이아몬드 마스터 사람,
잘 들었다. 네, 차르노트 마스터는 이 그림과 같이 좌측에 다이아몬드 마스터 두 사람, 우측에 다이아몬드 마스터 두 사람이 있겠죠. 총 4명입니다. ก็สำหรับ Channel Master ก็จะมี Diamond Master ในสายซ้าย2 คนแล้วก็สายขวา2 คน 그리고 그 아래 총 세일즈 마스터의 숫자를 보면 총 좌측에 6명, 우측에 6명에서 12명입니다. แล้วก็ถ้าเราดูสำหรับ Sales Master ที่อยู่สายล่างก็จะเป็น6 คนในสายซ้ายแล้วก็อีก6 คนในสายขวา 우리가 이것을 고른 이유는 단순히 세일즈 마스터가 되는 것을 넘어서서 우리가 그 이외의 직급에 도전을 곧 할 것이기 때문에 같이 이 내용을 이해하는 것이 좋습니다. ก็เหตุผลก็ให้ดูแผนภูมิแบบนี้ก็เพราะเราไม่ได้จบที่ Sales Master เท่านั้น แต่เราก็อยากจะตั้งเป้าหมายที่จะมีตำแหน่งสูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเข้าใจเรื่องนี้ก็สามารถได้รับประโยชน์ได้นะ 네, 이해가 되셨나요? ก็พอ 아, เข้าใจ 봉부리 안녕. 하이, 봉부리. สวัสดีค่ะคุณภู 소리가 안 들립니다. เอ่อก็ขอช่วยเปิดไมค์ด้วยนะคะ 네, 반갑습니다. พี่ภู 소리가 เปิดไมค์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ봉부리 สวัสดีค่ะ เปิดไมค์ด้วยค่ะ พี่เอ็มเปิดไมค์ด้วย 음소거가 안 돼 있네요. 음소거 แต่เปิดไมค์ด้วยค่ะ แต่หน้าจอ แล้วก็จะมีรูปไมค์อ่ะพี่เอ็ม 네, ได้ไหมคะ แต่หน้าจอแล้วมันก็จะมีรูปไมค์พี่เอ็มก็แตะตรงที่รูปไมค์แล้วมันจะเปิดไมค์ค่ะ 네, 계속 설명을 하도록 하겠습니다. ไม่เป็นไรค่ะจะอธิ ไม่ บาย เป็นไร ต่อ ไม่เป็นไร อย่างนั้นก็ฟังไปก่อน 네, 계속해서 제가 아까 그 100일 필사에 대해서 좀 계속 하겠습니다. งั้นจะอธิบายต่อเกี่ยวกับการเขียนอ่าเป็นเวลา100 วันเกี่ยวกับปัจจัยสำคัญในการทำธุรกิจนะคะ 제가 이 내용은 번역을 해서 따로 나중에 하겠습니다. ก็เกี่ยวกับเรื่องนี้อีกไม่นานก็จะเดี๋ยวแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็จะส่งให้ในกลุ่ม LINE นะคะ 예, 아까도 이야기했지만 우리는 처음에 월 버는 것은 죄송해요. 소리가 월, 끊겨가지고. 예, 월 200만 원 버는 것을 처음 단기 목표로 합니다. ก็ช่วงแรกเราพยายามทำให้เป็นเป้าหมายของเราก็คือได้รับรายได้2 ล้านวอนในช่วงแรกนะคะ 궁극적으로는 월 1억을 버는 것을 목표로 합니다. และเป้าหมายสุดท้ายของเราก็คือได้รับรายได้100 ล้านนะคะใน1 เดือน 지금부터 제가 이제 드리는 말씀은 종이에 매일매일 적으면서 마음을 하는 내용입니다. ก็จะได้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเขียนเรื่องที่พูดไปเมื่อกี้ลงไปในกระดาษทุกวัน100 วันนะคะ 맨 위에 이렇게 적습니다. 나는 시너지스트다. ข้างบนสุดเราเขียนว่า뭐라고 적는다고 하신 거죠? 시너지스트. 시너지스트. 시너지를 바라는 시너지스트다. ข้างบนสุดเราเขียนว่าเราเป็นsynergies นะคะ 오늘 재미있게 신나게 즐겁게 ก็เราทำงานอย่างมีความสุขด้วยเต็มไปด้วยความยินดีเสมอไป 나는 매달
1억의 수입을 올리는 성공자이다. และเราเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จที่ได้รับรายได้ทุกเดือนเป็นจำนวน100 ล้านวอน 그리고 좌측에다가 이렇게 적습니다. 전 세계가 나의 멤버십 안으로 들어온다. และเราจะทำให้สมาชิกหลายๆ คนที่เป็นผู้บริโภคประจำเข้ามาในธุรกิจ Atomy ด้วย 그리고 그 아랫줄에 사업은 나로부터 시작한다. และธุรกิจเริ่มด้วยเริ่มต้นที่เราเอง 내가 1번 사업자이다. และเราเป็นผู้ทำธุรกิจคนแรกในสายของเรา 나의 사업이다. แบบนี้เป็นธุรกิจของเราเอง 성공은 나는 된다라는 생각에서 시작한다. การสำเร็จการประสบความสำเร็จก็อยู่ที่ความคิดของเราที่ว่าเราทำให้ได้แน่นอน 그리고 제품이 있기에 가능하다. และอันนี้เป็นไปได้เพราะเรามีสินค้าของเรา 그리고 팀워크로 성공을 이룬다. และเราจะทำให้เราจะประสบความสำเร็จด้วยทีมเวิร์คของเรา 부자는 나의 생각으로 내가 만드는 것이다. เราจะเป็นเราจะประสบความสำเร็จแล้วก็รวยได้ ก็อยู่ที่ความคิดของเรา 혼자 꾸면 꿈이 되고 함께 꾸면 현실이 된다. ถ้าเราฝันไปด้วยตัวเองก็จะหยุดอยู่ที่ความฝันเท่านั้น แต่ถ้าเราทำฝันด้วยกันตั้งเป้าหมายด้วยกัน มันก็จะเป็นความจริง 성공 못하는 이유가 있다면 그것은 게을러서이고 부정적인 생각을 해서이다. ถ้าเราไม่ได้ประสบความสำเร็จ อันนี้ก็เป็นเพราะเราไม่ได้ขยัน และคิดในแง่ลบ 부정적인 생각과 말은 성공을 못하게 한다. และความคิดในแง่ลบหรือคำพูดในแง่ลบทำให้เราประสบความสำเร็จไม่ได้ 생각은 미래를 향하고 말은 긍정적으로 하며 마음은 항상 사랑으로 채워진다. เราพยายามให้มีความหวังในความคิดของเราพูดในแง่บวก แล้วก็พยายามทำให้ใจของเราเต็มไปด้วยความยินดีและก็ความรัก 행동은 적극적, 주도적, 열정적으로 한다. พยายามกระตือรือร้นประพฤติตัวด้วยความกระตือรือร้นความขยันเสมอไป 주변 정리를 먼저 한다. 주변의 환경을 정리한다는 뜻입니다. 즉, 대가 지불이 발생한다. แล้วเราต้องพยายามทำให้ที่ทำงานของเรารอบตัวเราสะอาด แล้วก็ทำให้เรียบร้อยเสมอ 참고로 이더구 임페리얼은 여기 이거와 관련해서 우리가 꿈을 크게 꾸어야 되기 때문에 이러한 생각과 이러한 행동을 해야 된다고 이야기를 합니다. อันนี้ก็เป็นเพราะว่าเราต้องคิดบวก หรือว่าขยันเพื่อจะประสบความสำเร็จได้ค่ะ 왜냐하면 월 1억 원을 버는 빅 비즈니스이기 때문입니다. นี่ก็เป็นเพราะว่าเป็นธุรกิจที่ใหญ่ค่ะ big business เพราะว่าเราตั้งเป้าหมายที่จะได้รับรายได้สูงถึง100 ล้านวอนต่อเดือน 이더구 임페리얼은 스몰 드림, 즉 꿈이 작으면 문제를 많이 가지게 된다. 그런데 꿈이 약간 꿈이 있으면 그 문제를 해결하지만 그래도 문제는 있지만 문제를 해결해 간다. 그런데 아주 슈퍼드림, 크다 큰 꿈을 꾸고 있으면
아무런 문제가 없다고 이야기를 합니다. ปกติก็พูดกันว่าถ้าเราความฝันของเราเล็กก็จะเจอปัญหาหลายอย่างแล้วก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จ ถ้าความฝันของเราใหญ่เราก็ยังพอเจอปัญหาต่างๆ แต่ก็จะประสบความสำเร็จได้ แต่ถ้าเราความฝันของเราใหญ่มาก เราไม่เจอปัญหาใดๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ 그래서 생각과 행동을 이렇게 가지고 주변 정리를 하고 대가 지불을 하라고 하는 것은 빅 비즈니스 있기 때문에 그냥 주어지지는 않기 때문입니다. เพราะฉะนั้นเราต้องคิดในแง่บวกเสมอ เพราะว่านี้เป็นธุรกิจใหญ่ แล้วก็นี้ก็ขึ้นอยู่กับความคิดของเรา 예, 그래서 시간을 투자해서 우리가 100일 동안 훈련을 받는다라는 생각으로 이 100일 필사를 쓰라고 합니다. นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ก็ให้กำลังใจผู้คนให้ลองเขียนเรื่องเหล่านี้เป็นเวลา100 วันเพื่อจะทำใจของเราค่ะเตรียมพร้อม 우리가 머리로 기억을 하는 사람들이 많이 있어요. 머리가 똑똑하기 때문에. 그런데 이런 말이 있습니다. 기록은 기억을 이긴다. 즉, 라이트는 리코드는 메모리를 이긴다. ปกติก็มีบางคนที่จำได้ทุกอย่างเพราะว่าฉลาด แต่ว่ามีคำพูดที่ว่าการจดแล้วก็การบันทึกก็สู้ความจำนะคะ 네. 그래서 매일 결단하고 매일 실천하고 그럼에도 즐겁게 나는 할 수 있다. แล้วก็เพราะฉะนั้นขอให้เราตั้งเป้าหมายทุกวันคิดทำความคิดของเราหาให้เรียบร้อยทุกวัน แล้วก็ให้คิดในแง่บวกเสมอ 그리고 이렇게 외치십시오. 나는 무한한 잠재력을 가지고 있다. แล้วก็ขอให้บอกตัวเองทุกวันว่าเราสามารถประสบความสำเร็จได้ 내가 원하는 것이 꿈에서 성공하는 것이라면 내가 원하는 것에 집중해야 합니다. ถ้าเป้าหมายของเราก็คือการประสบความสำเร็จในการทำในทีมของเรา เราต้องทำความประพฤติของเราให้เหมือนกับเป้าหมายของเราเรื่อยๆ 성공을 원하면 당연한 것은 없습니다. ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จไม่มีอะไรที่จะเป็นไปด้วยตัวเองนะคะเป็นไปเองนะคะเราต้องพยายาม 그래서 가장 기초적으로 내가 먼저 해야 할 게 있습니다. เพราะฉะนั้นก็มีสิ่งที่เราต้องพยายามด้วยตัวเองในช่วงแรกโดยเฉพาะในช่วงแรกค่ะ 내가 먼저 미소 짓는 것입니다. 운이 나에게로 옵니다. อย่างแรกเรายิ้มให้กับคนอื่นก่อนนะคะ 그리고 내가 먼저 인사하는 것입니다. 밝고 활기찬 하루가 될 것입니다. ทักทายก่อนนะคะนี่ก็จะทำให้ทั้งวันของเรามีความสุขเต็มไปด้วยความยินดีนะคะ 그리고 내가 먼저 칭찬하는 것입니다. 구체적으로 파트너를 칭찬하십시오. ชมเชยพาร์ทเนอร์ของเราก่อนนะคะ 그리고 내가 먼저 소통을 하는 것입니다. 스폰서와 파트너에게 와 소통하십시오. แล้วก็พยายามติดต่อกับพาร์ทเนอร์ของเราเป็นประจำเรื่อยๆนะคะ 그리고 내가 먼저 노력하는 것입니다. 기회가 반드시 옵니다. แล้วก็พยายามก่อนนะคะพยายามด้วยตัวเองก่อนนี่ก็จะทำให้เรามีโอกาสให้มากขึ้นนะคะ 내가 먼저 감사하십시오. 더 많은 감사로 결실을 맺습니다. ขอบคุณแสดงความขอบคุณก่อน 네. 그리고 부정적인 측면에 비난, 비평, 불만을 갖지 마십시오. แล้วก็พยายามไม่ได้ตั้งใจฟังคนที่ปฏิเสธหรือว่าพูดสิ่งที่เป็นแง่ลบให้กับเรานะคะ
만일 파트너 중에 어떤 사람이 비난, 비평, 불만을 갖고 있다면 그 진짜의 그참 의도가 뭔지, 진의가 뭔지 진실을 확인하는 것이 중요합니다. ถ้าพาร์ทเนอร์ของเราพูดในแง่ลบหรือว่าพูดในสิ่งที่ไม่ดี เราก็คงสำคัญที่จะเช็คดูว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แล้วก็เหตุผลที่เขาพูดแบบนั้นคืออะไร 그리고 서로 비교하지 마십시오. 서로 다름을 인정해야 합니다. ขอให้อย่าเปรียบเทียบกันและกันอย่าเปรียบเทียบกันนะคะ 대통령은 팀워크 사업이기 때문에 각 구성원 한 사람의 그 차이가 우리의 장점이 될 수 있습니다. เพราะความแตกต่างของแต่ละคนในทีมของเราอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับเราก็ได้นะคะ 서로 자책하거나 책망하지 마십시오. 그 대신 반성을 하면 됩니다. ขอให้อย่ารู้สึกผิดมากเกินความต้องการนะคะ ถ้าเราทำอะไรผิดเราก็แก้ไขเรื่อยๆแค่นั้นก็พอ 우리가 생각을 할 때 무엇을 해야 되나 이것보다는 어떻게 할 것인가를 생각하는 것이 중요합니다. สำคัญเมื่อเราคิดก็สำคัญที่จะคิดว่าเราจะทำยังไงแทนที่จะถามตัวเองว่าทำอะไรดี 예, 여기까지 일단 101풀사의 한 4분의 1 정도 해당하는 내용입니다. อันนี้ก็เป็นเรื่องประมาณ1/4ของเรื่องที่เรื่องของโปรเจกต์เขียนลงไป100วันนะคะ ประมาณ1/4 네, 오늘은 여기까지 하고요. 우리 사장님들에게 좀 도움이 되셨나 한번 여쭤봐 주세요. วันนี้จะพูดถึงแค่นี้นะคะ ก็อยากจะถามทุกคนว่าวันนี้ได้รับประโยชน์ไหมคะ 나타파 사장님께서 오늘 손님께서 갑자기 오셔가지고 네, 지금 먼저 나가신다고 연락을 주셨어요. 네, 그러시군요. 음. 알겠습니다. 잔지라 사장님 좀 도움이 되셨나요? ก็ไม่ทราบว่าได้รับอันนี้เป็นประโยชน์บ้างไหมคะคุณจันจิรา เป็นประโยชน์ค่ะ แต่เดี๋ยวจะขอถามนิดนึงเกี่ยวกับการทำเซลล์มาสเตอร์ 네, 너무 도움이 많이 되셨다고 하시고 세일즈 마스터 관련해서 좀 질문이 있으시다고 하시네요. 네, 네. 말씀해 보세요. ก็ ค่ะ ค่ะ ถามได้เลยค่ะ ก็คือการทำเซลล์มาสเตอร์เนี่ยนะ1 ถึง 15เราจะต้องทำให้ได้2,500,000แล้วก็16 ถึง 30เราก็จะต้องทำให้ได้2,500,000ทั้งซ้ายและขวาถูกต้องไหม ก็หมายความว่าตั้งแต่วันที่1 ถึง 15แล้วก็16 ถึง 30ด้วยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ 그 세일즈 마스터가 되려면 1일부터 15일까지도 250만 PV 양쪽에 돼야 되고 네, 16일부터 네. 30일까지도 양쪽에 돼야 되는 게 맞는지. 애터미에서의 직급은 우리가 그러니까 1일에서 15일 상반기라고 이야기하고 16에서 말일까지를 하반기라고 하는데 우리가 처음에는 그 기간 중에 한 번 먼저 첫 도전을 하는 거죠. 그리고 그 다음번 하반기에도 세일즈 마스터가 되면 계속해서 이어지는 오토 세일즈 개념으로 계속 이어지는 겁니다. 그러나 하반기에 못한다 해도 하반기에 못하면 직급 수당이 없습니다. 그때는 후원 수당만 있습니다. ก็บอกว่าถ้าเป็นทั้ง2 รอบก็จะเป็นออโต้เซลส์มาสเตอร์ทันที อื นะคะ ม แต่ถ้าได้แค่ครึ่งเดือน ก็ อืม อาจจะไม่ได้มีรายได้ของแต่ละตำแหน่ง แต่ว่าแค่ได้รับรายได้ของเซมิหรือเปล่า ใช่ค่ะ เป็นเซมิเซลใช่ไหม 그러면 세미 세일즈 마스터가 되는 건가요? 아니요, 제가 말씀드릴게요. 네. 마스터는 잔지라 사장님 1일부터 15일 안까지 그 안에 좌우 250만 포인트 하시면 세일즈 마스터가 되는 겁니다. ถ้าวันที่1 ถึงวันที่ 15
ถ้าทำได้ครึ่งเดือน อืม ก็จะเป็น Sales Master ได้นะคะ อืม ก็คือทั้ง1 ถึง 15ก็คือซ้ายก็ต้อง250,000ขวาก็ต้อง250,000ถูกต้องนะ ค่ะ. 이제 1일부터 15일 중에 한 번 그 내에 왼쪽도 250만, 오른쪽도 250만 이게 맞으면은 세일즈 마스터가 되는 게 맞. 네네. 아, 네. ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ. อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจละ ก็คือ1 ถึง 15ถ้าเราทำได้ข้างละ2 อ๋อ ต้อง2,500,000สิ ถูกต้องไหม ไม่ใช่ 250,000 ใช่ เออ 2,500,000 ใช่ ถ้าเราทำได้1 ถึง 15ถ้าเราทำได้2,500,000ทั้งซ้าย2,500,000ขวา2,500,000เราก็จะเป็นเซลล์มาสเตอร์ได้เลย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม แล้วถ้าเกิดว่า1 ถึง 30แต่เรารวมคะแนนแล้วก็คือข้างละ2,500,000 2,500,000นี้เราจะเป็นเซลล์มาสเตอร์ได้ไหม? 그 1일부터 30일까지 중에 한 번이라도 네. 250만, 250만이 되면은 세일즈 마스터가 될 수. 네. 이렇게 예, 다시 한번 그래서 제가 정리할게요. 만약에 1일에서 15일까지 250 되면 그 상반기 세일즈 마스터입니다. 그리고 직급이 세일즈 마스터 직급이 됩니다. ค่ะ ก็ถ้าภายในวันที่1 ถึง 15หรือว่าภายในวันที่16 ถึง 30 1 รอบ ถ้าได้ครบ 2,500,000 2,500,000 ทั้งซ้ายแล้วก็ขวา ก็จะได้รับตำแหน่งSales Master นะคะ เซลล์มาสเตอร์ใช่ไหม? 네, 그래서 그 1일에서 15일까지 후원 수당도 받고 직급 수당도 받습니다. ก็จะได้รับรายได้นะคะ ค่ะ 그런데 만약에 16일에서 31일까지 했는데 250만 PB가 안 되었다면 그래도 명목 직급은 세일즈 마스터입니다. แม้ว่าไม่ได้ครบ 2,500,000 ในวันเดือนต่อไปหรือว่ารอบต่อไป แต่ก็ยังคงเป็น Sales Master เรียกตำแหน่งว่าเป็น Sales Master ค่ะ 그런데 그 기간에 세일즈 마스터 250만 PB가 안 되었기 때문에 세일즈 마스터에 해당하는 직급 수당은 그때는 못 받습니다. แต่จะไม่ได้มีรายได้ตามตำแหน่ง Sales Master นะคะถ้าไม่ได้ครบต่อไป 즉 세일즈 마스터를 250만 PV를 15일 단위로 달성을 하게 되면 달성했을 때 세일즈 마스터에 해당하는 직급 수당을 받는 거고 달성을 못하면 세일즈 마스터 직급 수당은 못 받습니다. ก็ถ้าครบต่อไปเรื่อยๆก็จะได้รับรายได้ที่ตามตำแหน่ง Sales Master ต่อไปได้ แต่ถ้าไม่ได้ครบก็จะไม่มีรายได้เรื่อยๆค่ะ แต่จะคงเรียกว่า Sales Master ต่อไป 그 세일즈 마스터 직급 수당은 보너스 수당입니다. 직급을 그 포인트 이상 달성했을 때. ค่ะ ก็รายได้ตามตำแหน่ง Sales Master อันนั้นก็เป็นเหมือนโบนัสนะคะ รายได้โบนัส 그러나 여전히 직급은 우리가 세일즈 마스터라고 부릅니다. 그것을 명목 직급이라고 합니다. แต่เราก็ยังคงเรียกว่าเป็น Sales Master ต่อไปนะคะ 이해하셨나요? เข้าใจไหมคะ? เข้าใจค่ะ 물론 세일즈 마스터 직급이 달성 못했어도 150만 PV 달성하면 세미 세일즈 직급 수당은 받습니다. แต่แม้ว่าไม่ได้ครบ2,500,000 2,500,000ในเดือนต่อไป แต่ถ้าครบ 1,500,000 ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาก็ได้รับรายได้โบนัสของ Semi Sales Master ได้นะ 그런데 그 세미 세일즈 그 보너스 수당은 2025년 말까지만 적용이 됩니다. แล้วก็อันนี้ก็จะใช้ได้ถึงปลายปี2025
네, 잘 이해하셨죠? เข้าใจได้ใช่ไหมคะ เข้าใจค่ะ จะพยายาม 네, ทำนะคะ เข้าใจค่ะ 네, 이제 다시 노력하시겠다고 감사하다고. 예. 정두리 사장님 한번 얘기. ค่ะก็คุณภูมีอะไรที่อยากจะบอกด้วยไหมคะ คุณภูฟังได้อย่างเดียวค่ะ เปิดไมค์ยังไม่เป็นคุณสุมนาพรบอกเปิด 아직 ไมค์ 조작을 아직 모르셔서 마이크를 네. 켜시지 못하셔가지고 그래요, 이해합니다. เข้าใจ 이해해요. ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ คุณภูฟังอย่างเดียวก่อน 스마라폰 사장님 말씀 좀 해주세요. ค่ะคุณสุมา สวัสดีค่ะเพิ่งตื่น เพิ่งตื่น 일어난 지 얼마 안 되셨다고. สุมนาพรทำงานหนัก 아, 요즘에 엄청 바쁘시게 일하신다고. 그러게요. 두나만이 옆에서 운전하는 모습이 아름답습니다. ดูดีมากนะคะ คุณจุลามณีช่วยขับรถด้วย 그래요, 단지라 사장님 또 더 하실 이야기 있으면 한번 말씀해보세요. ค่ะก็ 보내준 ถ้า 선물 너무 감사하고. ก็ขอบคุณคุณจันจิราอีกครั้งหนึ่งสำหรับของขวัญที่ได้ส่งมานะคะ ค่ะ มีอะไรที่อยากจะเพิ่มเติมไหมคะ ไม่มีแล้วค่ะ 이제 다 하셨다고. คุณสุมนาพรมีอะไร จะเพิ่มเติมไหมคะ ตอนนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติม แต่บอกได้อย่างเดียวว่าต้องมีหน้าที่ในการต่อให้ยาวที่สุดค่ะ 스마나퍼 사장님께서도 뭐 추가적으로 하실 말씀은 없으시고 앞으로 더 많은 회원을 구해서 계속 길게 이렇게 뭐라고 하죠? 그 네, 네, 회원을 예, 많이 구하는 일에 집중하시겠다고. 예. 스마라폰 사장님 라인이 아주 훌륭해요. 열심히 아. 하시는 만큼 더 성장할 것입니다. แผนภูมิของสุมาณพรตอนนี้ก็ดีมากนะคะ ถ้าพยายามแบบนี้ต่อไปก็จะได้รับประโยชน์มีเจอความสำเร็จได้แน่นอนนะคะ ค่ะ 애터미 안에서의 직급은요, 이제 한번 가시면 그 다음 해에 그 유지를 못해도 그 직급은 계속 이제 유지를 하게 해주는 또 이런 특징이 있어요. ก็ใน Atomy นะคะ ถ้าเรามีถ้าเราทำให้มีได้ถึงตำแหน่งหนึ่งนะคะ แม้ว่าปีของเราจะเปลี่ยนเป็นปีถัดไป เราก็ยังรักษาตำแหน่งของเราได้เรื่อยๆนะคะ ค่ะ 우리 잔지라 사장님이 세일즈 마스터를 이제 도전하시게 되면 좌측 그룹, 우측 그룹에서 250만 포인트가 이제 만들어내기 때문에 요 기회 때에 수마나폰 사장님이나 나타파 사장님이나 봉부리 사장님이나 함께 하시면 같이 다 해낼 수 있습니다. 요런 거에 대해서는 세밀하게 또 제가 또 다음에 안내를 해드리게요. ค่ะก็เมื่อคุณจันจิราพยายามตั้งเป้าหมายเป็น Semi Sales เป็น Sales Master ก็หมายความว่าทางซ้ายแล้วก็ขวาจะมีคะแนน 2,500,000 ครบ 2,500,000 เพราะฉะนั้นคนที่อยู่สายเดียวกัน เช่นคุณสุมาณพร คุณภู คุณแล้วก็ทีมคนอื่นๆของเรา ถ้าพยายามตั้งเป้าหมายให้เหมือนกันก็มีความก็สามารถสำเร็จได้ง่ายกว่านะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็จะอธิบายให้ละเอียดขึ้นและละเอียดมากขึ้นในคราวหน้านะคะ ค่ะ ได้ค่ะ 그래요. 네. 너무 수고하셨고, 또 화이팅 하시기 바랍니다. ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอสู้ๆต่อไปนะคะ สู้ 그래서 오늘 두고 외치고 소중히 마칠게요. 예, 아, 영혼을 소중히 여기며 ยึดมั่นในจิตวิญญาณ บริหารวิสัยทัศน์ ยืนหยัดด้วยศรัทธา บริการอย่างนอบน้อม สู้ๆสู้ๆ ๆสู้ๆจ้า 수고하셨어요. ค่ะ บ๊ายบาย 감사합니다. 수고하셨습니다. 수고하셨어요, สวัสดี 서인 ค่ะ 사장님도. ค่ะ
네.